วันเปิดภาคเรียนเทอมใหม่ของโรงเรียนเอลิทเวย์โรงเรียนประจำชื่อดังเป็นเลิศด้านการดนตรีพ่อแม่หลายคนทยอยมาส่งลูกที่โรงเรียนแอนดี้สาวผิวแทนผมยาวมาดเท่หนึ่งในนักเรียนใหม่ของโรงเรียนแห่งนี้แม่ถามแอนดี้ทำไมไม่เคยกอดแม่แบบนั้นบ้างพร้อมส่งสายตาบอกแอนดี้ให้ดูแม่ลูกคู่หนึ่งแอนดี้บอกไม่มีวันแต่แม่ก็พยายามอ้อนยังไงแอนดี้ก็ไม่ยอมกอดแม่พ่อเลี้ยงเดินมาพอดียกบุหรี่ไฟฟ้าขึ้นมาทำเสียงต่ำมองหน้าแม่ของแอนดี้พูดว่านี่มันอะไรแอนดี้ตำหนิเขาที่รื้อกระเป๋าของเธอพ่อเลี้ยงพูดกับแม่ต่อว่านี่เหรอรางวัลที่เราให้ลูกสาวคุณที่ทำตัวเหลวแหลกจ่ายให้เรียนโรงเรียนเด็กรวยแบบนี้และพูดขู่แอนดี้ว่าคุยกับครูใหญ่แล้วถ้าเธอทำเรื่องงี่เง่าเพียงครั้งเดียวจบกันแม่พยายามพูดแต่เขาไม่รับฟังไม่ดีใจหรือไงจะได้ไม่ขวางหูขวางตาแล้วแอนดี้พูดเขาเดินไปขึ้นรถแม่กล่าวลาบอกให้แอนดี้รักษาตัวเมื่อพ่อเลี้ยงและแม่ขับรถออกไปแอนดี้ยกนิ้วกลางให้ข้างหนึ่งและมืออีกข้างหนึ่งยกบุหรี่ไฟฟ้าอีกแท่งขึ้นมาก่อนจะเอาเข้าปากสูบบริเวณด้านในอาคารจุดรวมพลนักเรียนใหม่เอมิเลียรุ่นพี่สาวชื่อดังประจำโรงเรียนมีหน้าที่พาน้องใหม่ไปแนะนำสถานที่ภายในโรงเรียนกล่าวต้อนรับเด็กใหม่ทุกคนสู่โรงเรียนเอลิทเวย์โรงเรียนประจำชื่อดังที่สุดในละตินอเมริกาภายในอาคารส่วนสำคัญที่สุดคือห้องเรียนดนตรีที่เป็นหลักสูตรเด่นของโรงเรียนแห่งนี้หรือเรียกว่าเมฟแอนดี้เดินไปจับฉาบไฮแฮทของกลองเมื่อเอมิเลียเห็นเลยบอกว่าถ้าพังให้จ่ายเองนะแอนดี้ยิ้มกวนใส่ยกมือขึ้นทั้งสองข้างให้เห็นว่าตนไม่ได้แตะต้องอะไรแล้วเอมิเลียพูดข่มปนขู่รุ่นน้องว่าครึ่งหนึ่งของนักเรียนใหม่จะร้องไห้กลับบ้านในเวลาไม่ถึงเดือนเอมิเลียเห็นฮานานักเรียนใหม่ที่เป็นไอดอลมีชื่อเมื่อเห็นนางมาเข้าร่วมกลุ่มสายจึงพูดว่าบางคนมาเรียนเพราะคิดว่าตนสุดยอดแต่ความจริงเป็นเพียงเด็กเส้นเอมิเลียแนะนำว่าฝีมือไม่ได้ประกันยอดขายเสมอไปและ Spotify ก็อยู่ได้เพราะค่าลิขสิทธิ์ไม่ใช่คุณภาพของดนตรีมาถึงห้องประชุมห้องสำหรับจัดแสดงการประกวดดนตรีเธอยังพูดต่อไปว่าจะมีการเล่นเทศกาลสำคัญที่สุดประจำเทอมการประกวดวงดนตรีผู้เข้ารอบสุดท้ายจะได้พบศิลปินเบอร์ต้นๆของวงการนี่คือทางลัดสู่การมีชื่อเสียงแอนดี้เดินมาด้านหน้าเอาตัวอิงผนังทางเดินวางแขนบนราวผนังฟังเอมิเลียใกล้ๆและชำเลืองแอบมองเรือนร่างของเอมิเลียยังแนะนำเวทีปนขู่ไปด้วยว่าความฝันของพวกเธออาจเป็นจริงหรือแตกสลายในพริบตาก็ได้ระหว่างพูดเอมิเลียได้ยื่นมือออกไปวางบนราวผนังที่เดียวกับมือของแอนดี้ที่วางอยู่ก่อนแล้วเอมิเลียทิ้งมือลงวางอย่างจังบนมือของแอนดี้เสียงเครื่องประดับและผิวเนื้อสัมผัสกันดังชัดมากรู้สึกได้เลยว่าเอมิเลียทิ้งน้ำหนักมือลงไปวางแรงแค่ไหนแอนดี้หันไปมองมือของเอมิเลียที่วางบนมือของตนก่อนที่ทั้งสองจะสบตากันแวบหนึ่งแอนดี้ส่งยิ้มให้เอมิเลียยิ้มมุมปากแบบเขินๆก่อนที่จะดึงมือออกจากแอนดี้และพาเดินไปแนะนำห้องต่างๆต่อในห้องเรียนแอนดี้แอบใช้มือถือเปิดดูอินสตาแกรมของเอมิเลียซึ่งครูกำลังเรียกตนให้ตอบคำถามแต่ไม่ได้ยินเมื่อเธอรู้ตัวว่าครูเรียกและเอ็มเจเพื่อนที่นั่งข้างสะกิดเรียกในเวลาเดียวกันทำให้เธอไปกดถูกใจรูปของเอมิเลียในอินสตาแกรมแบบไม่ได้ตั้งใจก่อนที่จะได้จังหวะก้มลงมองมือถือของตนเองอีกทีก็เห็นว่ากดถูกใจไปแล้วในคืนนั้นเองแอนดี้ก็ได้รับข้อความการติดตามกลับจากอินสตาแกรมของเอมิเลียแอนดี้กำลังซ้อมตีกลองสำหรับการออดิชั่นเอมิเลียแอบยืนดูอยู่ตรงประตูทางเข้าเมื่อแอนดี้หันมาเห็นเอมิเลียพูดชื่นชมว้าวไม่เลวแอนดี้เขินหนักมากพูดติดขัดไม่เป็นประโยคจริงเหรอไม่สิฉันรู้แหละว่ามันแย่แต่จริงใช่ไหมเอมิเลียยืนยิ้มเอ็นดู
รู้สึกถึงอาการเขินของแอนดี้ยังเขินและพูดต่อถ้าเธอคิดงั้นน่าคงจริงสินะขอบใจแอนดี้ไม่รู้จะวางไม้กลองตรงไหนจนทำไม้กลองหล่นไม่พอยังเผลอชนชิ้นส่วนบางชิ้นของกลองล้มลงไปอีกเอมิเลียยิ้มถามว่าไหวไหมแอนดี้รู้สึกแย่กับความเปิ่นของตัวเองยังบอกว่าสบายมากเอมิเลียเดินเข้ามาก้มลงช่วยเก็บไม้กลองอีกอันพร้อมยื่นให้แอนดี้ก่อนจะอวยพรให้ขอให้โชคดีกับการออดิชั่นครั้งนี้ไม่ใช่ว่าเธอต้องอาศัยโชคหรอกนะส่งยิ้มให้ก่อนจะเดินออกไปจากห้องซ้อมปล่อยให้แอนดี้ได้แต่บ่นตัวเองที่เงื้องะจังวันออดิชั่นแอนดี้นั่งทำสมาธิก่อนขึ้นเวทีเอมิเลียเดินมาเรียกขึ้นเวทีเมื่อถึงคิวของแอนดี้แล้วพร้อมหยิบไม้กลองที่วางข้างๆแอนดี้ส่งให้แอนดี้ยื่นมือไปรับแต่เอมิเลียหยอกโดยดึงมือหลบยังไม่ส่งไม้กลองให้พร้อมกับควงไม้กลองของแอนดี้ในมือตนเองแอนดี้บอกฉันต้องใช้เล่นถ้าเธอยอมคืนฉันจะทำให้เธอดูว่าฉันเก่งแค่ไหนเอมิเลียยิ้มก่อนจะส่งคืนไม้กลองให้แอนดี้แล้วพูดว่าฉันรู้ว่าเธอเก่งและอวยพรให้โชคดียิ้มและส่งสายตาให้กำลังใจกับแอนดี้บนเวทีออดิชั่นควงไม้และตีกลองอย่างเมามันและสนุกสนานเอมิเลียนั่งดูการแสดงของแอนดี้รู้สึกประทับใจจนต้องหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายวิดีโอเก็บไว้ทางเดินในอาคารแอนดี้ถือดอกไม้ที่ทำจากกระดาษโน้ตดนตรีไว้ในมือ1 ดอกเมื่อเอมิเลียเดินผ่านมาจึงยื่นให้พร้อมกับชวนให้ร่วมวงในการแสดงครั้งต่อไปด้วยกันเอมิเลียตอบปฏิเสธว่าตนมีวงแล้วแอนดี้พยายามอีกแต่เอมิเลียบอกว่าแอนดี้น่ารักมากแต่ดอกไม้นี้ไม่ช่วยให้ตนชนะการแสดงนี้ได้และไม่ใช่แอนดี้ไม่เก่งแต่ไม่เคยมีเด็กปี1ชนะการประกวดมาก่อนและนี่เป็นปีสุดท้ายของตนแล้วจะเสี่ยงไม่ได้เมื่อพูดจบหันมาอีกทีแอนดี้ไม่ได้อยู่ฟังแล้วเวลาเย็นวันนั้นระหว่างทางเดินกลับห้องพักแอนดี้ฟังดนตรีในหูฟังและทำมือเหมือนซ้อมตีกลองเดินมาเจอเอมิเลียโบกมือและยิ้มให้แอนดี้ทำเฉยเดินต่อไปไม่หยุดคุยด้วยเอมิเลียจึงขอตัวจากเพื่อนเดินตามแอนดี้เข้าไปจับไหล่แอนดี้เพื่อให้หยุดคุยด้วยว่าตอนแรกเธอเป็นติ่งฉันแล้วตอนนี้เหมือนฉันไม่มีตัวตนแอนดี้ตอบกลับประชดว่าทุกคนเห็นเธอสิเห็นเธอเดินจูงมือผู้ชายที่เลวที่สุดของที่นี่สมัครประกวดเอมิเลียอธิบายว่าคู่กับเขาทำให้ตนชนะการประกวดได้แอนดี้ประชดต่อไปว่าเธอเลยกลับไปคบกับเขาพอพูดจบกำลังเดินจากไปเอมิเลียก็ถามกลับอีกว่าช่วยบอกฉันหน่อยเพราะฉันไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ที่ต้องเริ่มอธิบายให้เธอฟังถึงการตัดสินใจแบบนั้นแอนดี้ตอบกลับชมเอมิเลียว่าง่ายๆเลยนะเธอเก่งเจ๋งมีความสามารถเธอสวยที่สุดที่ฉันเคยพบเอมิเลียซึ้งกับสิ่งที่แอนดี้พูดถึงตนจึงโผล่เข้าหาแอนดี้ใช้2 มือประคอง2 แก้มของแอนดี้และประทับริมฝีปากลงไปจูบแอนดี้ทั้งที่ยังพูดชมตนไม่จบแอนดี้อึ้งเอมิเลียถอนริมฝีปากออกมาจากแอนดี้มีสีหน้าตกใจเช่นกันก่อนจะเดินหลบไประหว่างพักคาบเรียนเอมิเลียยืนคุยอยู่กับกลุ่มเพื่อนสาวส่งข้อความมาหาแอนดี้ที่นั่งตรงข้ามของสนามทางเดินว่าขยะอนินทรีย์แอนดี้งงมากหันไปมองหน้าเอมิเลียแต่ไม่มีคำตอบกลับมาแอนดี้หันไปเห็นถังขยะอินทรีย์จึงเข้าใจได้เดินไปยืนรอเอมิเลียด้านหลังถังขยะนั่นสักพักเอมิเลียเดินเข้ามาหาแซวเล่นว่าแอนดี้ชอบอยู่คนเดียวเหรอแอนดี้ตอบประชดฉันชอบอยู่คนเดียวแล้วเธอล่ะแล้วถามถึงคู่ร้องของเธอคนทั้งโรงเรียนพูดถึงแต่พวกเธอพูดยังไม่ทันจบเอมิเลียก็โผล่เข้าจูบแอนดี้อย่างไม่ทันตั้งตัวอีกครั้งก่อนจะถอนจูบแล้วพูดกับแอนดี้ว่าเธอไม่ต้องอยู่คนเดียวเสมอไปหรอกนะ
แล้วทั้งสองก็จูบกันและกัน เสียงสัญญาณเตือนไฟไหม้ดังขึ้นอีกครั้งในรอบเทอมแอนดี้เอมิเลียและนักเรียนคนอื่นต้องออกมายืนด้านนอกอาคารเพื่อเช็ครายชื่อแอนดี้ตัดพ้อว่าเอมิเลียเธอแกล้งทำตัวเป็นคบกับเซบาสต่อหน้าคนทั้งโรงเรียนแล้วมาจูบฉันหลังถังขยะเหรอเอมิเลียหันมาตอบหน้าตาเฉยว่าเปล่าฉันแค่กำลังทำการตลาดเสียงครูเรียกชื่อจริงนามสกุลจริงของแอนดี้เอมิเลียช่วยครูเรียกแอนดี้บอกว่าชื่อเธอนะแอนดี้ไม่ขานรับครูที่ยืนมองตนอยู่แต่กลับพูดใส่เอมิเลียเธอบอกว่าฉันไม่ใช่คู่รักลับๆของเธอแต่ที่จริงใช่สินะเอมิเลียอมยิ้มแววตาแพรวๆหันกลับมาตอบแอนดี้ว่าแค่จนถึงตอนที่เราชนะการประกวดเท่านั้นครูเรียกชื่อแอนดี้อีกครั้งแอนดี้ตอบรับชื่ออย่างเสียไม่ได้งานปาร์ตี้ที่บ้านเพื่อนกลุ่มของแอนดี้เอมิเลียได้มาร่วมงานด้วยเมื่อเดินมาตรงหน้าวงดนตรีที่กำลังแสดงและแอนดี้อยู่ตรงนั้นเอมิเลียก็หันไปเต้นโยกเข้ากับจังหวะของดนตรีพร้อมกับแอนดี้ทันทีถึงเวลาที่วงเพื่อนกลุ่มแอนดี้ต้องแสดงเต็มทีมโดยแอนดี้เป็นมือกลองเอมิเลียยืนดูการแสดงอยู่ใกล้ๆสายตาจับจ้องอยู่ที่แอนดี้คนเดียวทั้งที่เพื่อนคนอื่นสนุกกับเสียงร้องของนักร้องนำแอนดี้ที่เห็นสายตาของเอมิเลียก็ยิ้มเขินไปด้วยขณะกำลังตีกลองบรรเลงดนตรีสนุกกับวงซีโนมเรของตนและเพื่อนในวงเมื่อเพลงจบแอนดี้ลุกไปก่อนปล่อยให้เพื่อนในวงได้รับเสียงปรบมือจากเพื่อนผู้ฟังคนอื่นเอมิเลียเห็นอย่างนั้นจึงรีบตามแอนดี้ไปด้วยทั้งสองมาอยู่ในห้องหนึ่งเอมิเลียพูดถึงฮานาเจ้าของบ้านว่ามีทุกอย่างเลยแอนดี้ว่าไม่ทุกอย่างหรอกแอนดี้เล่าว่าพ่อสอนฉันตีกลองเหมือนไอดอลของเขาสตีเฟนเพอร์กินเอมิเลียชมว่าไม่ว่าเขาอยู่ที่ไหนเขาต้องภูมิใจในตัวเธอแน่ๆส่วนพ่อฉันไม่เคยสอนอะไรฉันสักอย่างเขาสอนว่าห้ามฉันเป็นเหมือนเขาจะไม่มีใครเห็นฉันเป็นตัวตลกได้แอนดี้ยังไม่หายงอนพูดว่ามีแค่เซบาสเอมิเลียพูดน้อยใจว่าแอนดี้ฉันจะทำหรือไม่ทำอะไรมันเรื่องของฉันถ้ามันกวนใจเธอนักทำไมมาอยู่ตรงนี้กับฉันล่ะมันจะได้จบเร็วๆนี้แน่แอนดี้ตอบกลับไปว่านี่แหละที่ทำให้ฉันโคตรโมโหคนแบบเธอกลับยอมให้เขาทำแบบนี้คนแบบฉันหรอฉันเป็นแบบไหนเอมิเลียถามกลับแอนดี้ไม่ตอบเอมิเลียบอกโอเคและทำท่าเหมือนจะลุกไปแอนดี้ยื่นมือให้เอมิเลียอย่างสุภาพเพื่อช่วยดึงเธอลุกขึ้นเอมิเลียดึงแอนดี้ลงมาเหนือร่างของตนบนโซฟานั่งก่อนจะกอดร่างของแอนดี้ไว้และจูบแอนดี้ทั้งสองคนย้ายไปจูบกันบนโซฟายาวห้องเดิมก่อนที่เอมิเลียจะบอกว่านี่เป็นครั้งแรกของฉันแอนดี้เข้าใจเป็นอย่างอื่นจึงหัวเราะและตอบกลับไปว่าไม่มีทางเอมิเลียฉันไม่สนหรอกว่าเธอจะเคยผ่านมากี่ล้านคนไม่เป็นไรไม่ใช่ครั้งแรกของฉันเหมือนกันเอมิเลียรีบขัดว่านี่เป็นครั้งแรกของฉันกับผู้หญิงแอนดี้ยิ้มเข้าใจแล้วพูดว่าไม่เป็นไรเราไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้ดื่มเบียร์ต่อก็ได้ไปคุยกับเพื่อนเต้นรำสักหน่อยเอมิเลียดึงแอนดี้เข้ามาจูบให้หยุดพูดพร้อมกับสายหน้าเพื่อปฏิเสธคำแนะนำของแอนดี้ก่อนจะเอนตัวนอนลงรั้งแอนดี้ให้อยู่บนร่างของตนอีกครั้งกลางดึกคืนหนึ่งแอนดี้และเอมิเลียออกมานั่งคุยเล่นกัน2 คนแอนดี้ยังไม่หยุดชวนเอมิเลียมาร่วมวงกับตนบอกว่าเรามีหนุ่มโคลัมเบียสาวอเมริกันซุปเปอร์สตาร์หนุ่มจากอวยบลา
เราแค่ต้องการสาวบราซิลเธอคือจะทำลายวงฉันสินะเอมิเลียพูดขำๆเปล่าแต่จะทำให้วงฉันแจ๋วขึ้นแอนดี้พูดเสียงต่ำโรแมนติกจ้องตาเอมิเลียแล้วทั้งสองคนก็หัวเราะสนุกสนานก่อนจะจูบกันเอมิเลียรู้ความจริงว่าคู่ร้องเพลงของตนพยายามแกล้งและโกงวงของแอนดี้ยังไงบ้างเพื่อจะได้ชนะแต่ตนไม่รู้เรื่องด้วยจึงมาง้อแอนดี้บอกว่าตนไม่รู้เรื่องเลยได้ยินเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วฉันไม่เคยอยากให้เป็นแบบนี้ฉันอยากเห็นเธอในรอบตัดสินแอนดี้ตอบกลับจะได้เห็นแน่แต่ในฝั่งผู้ชมนะอยากให้ฉันทำยังไงเอมิเลียง้อไม่รู้สิทิ้งเซบาสคงเป็นการเริ่มต้นที่ดีเอมิเลียได้แต่เมินหน้าและส่ายหัวแต่เธอคงรู้สึกแย่มากสิ่งสำคัญที่สุดของเธอมันชัดจะตายเอมิเลียแอนดี้พูดต่อฉันคงต้องยินดีด้วยเธอจะชนะแน่ที่ได้ร้องแบ็กอัพให้ไอ้งั่งนั่นเอมิเลียพยายามอธิบายการชนะงานนี้คือก้าวแรกที่ได้ทำอัลบั้มมันหมายถึงการได้อยู่ในเม็กซิโกกับเธอถ้าเธออยากอยู่กับฉันมากขนาดนั้นทำไมเอาแต่ทำท่าเหมือนเราไม่เป็นอะไรกันแอนดี้ต่อว่าขอร้องแอนดี้อย่าทำแบบนี้กับฉันในตอนนี้เอมิเลียอ้อนวอนเธอคิดว่าฉันจะรอเธอระหว่างที่ทุกคนคิดว่าเธอเอากับหมอนั่นน่ะหรอไม่แอนดี้ยื่นคำขาดขอโอกาสฉันสักครั้งเถอะเอมิเลียขอร้องฉันให้เธอมาเยอะแล้วตอนนี้ฉันเห็นชัดเจนแล้วว่าอะไรสำคัญที่สุดสำหรับเธอขอให้เธอชนะแล้วกันอ้อเอมิเลียและช่วยอย่าติดต่อฉันอีกแอนดี้เดินจากไปแล้วไม่นะแอนดี้เอมิเลียส่งเสียงเรียกพยายามอ้อนวอนก่อนขึ้นเวทีประกวดรอบสุดท้ายเอมิเลียได้รู้ความจริงอีกอย่างจากแอนดี้ว่าคู่ร้องเพลงของตนเป็นถึงหัวหน้าเดอะลอร์ดกลุ่มที่คอยกลั่นแกล้งแอนดี้และเพื่อนในวงเอมิเลียนั่งตัดสินใจอยู่หน้ากระจกโต๊ะแต่งหน้ามีแอนดี้นั่งอยู่เก้าอี้ด้านหลังตรงทางเดินเอมิเลียหันไปนั่งมองแอนดี้แต่แอนดี้ไม่มองกลับมาถึงคิวของวงไฮขึ้นแสดงรอบสุดท้ายลาอูร่านักร้องวงไฮกำลังเดินขึ้นเวทีผ่านหน้าเอมิเลียเรียกลาอูร่ากระซิบคุยด้วยลาอูร่ายิ้มก่อนพยักหน้าเหมือนตกลงอะไรกันบางอย่างเอมิเลียพูดขอบคุณลาอูร่าวงไฮกำลังร้องเพลงรักขึ้นต้นเพลงไปได้สักพักนักร้องนำก็พูดออกไมค์กลางเวทีขณะกำลังแสดงว่าขอเสียงปรบมือดังๆให้กับแอนดี้อากอสติและเอมิเลียอาโลครูที่นั่งดูอยู่งงไปตามกันผู้ปกครองที่มาร่วมงานก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนักเรียนที่นั่งดูส่งเสียงเฮหลังเวทีเอมิเลียวิ่งมาเรียกและจูงมือแอนดี้ออกไปบนเวทีกับตนแอนดี้งงแต่ก็ตามไปเพื่อนร่วมวงพากันงงและรีบตามกันไปดูข้างเวทีบนเวทีที่กำลังมีเสียงดนตรีบรรเลงคลอใต้แสงไฟสปอตไลท์สาดส่องลงมาที่เธอทั้งสองแอนดี้ถามด้วยความสงสัยว่าทำอะไรนะอยากให้ทุกคนรู้ใช่ไหมล่ะเอมิเลียตอบแอนดี้หันไปมองผู้ชมด้านล่างเวทีก่อนจะหันกลับมายิ้มให้เอมิเลียที่โผล่เข้าจูบแอนดี้กลางเวทีงานแสดงประกวดดนตรีประจำเทอมต่อหน้าครูผู้ปกครองและเพื่อนนักเรียนทุกคนในโรงเรียนพร้อมเสียงเพลงของวงไฮรักความรักฉันแค่อยากมอบความรักให้เธอฉันต้องการแค่นั้นเพื่อนในวงและด้านล่างเวทีต่างส่งเสียงเชียร์แสดงความยินดีดังทั่วห้องประชุมเมื่อทั้งสองคนเดินกลับเข้ามาหลังเวทีเอมิเลียขอถอนตัวจากการแสดงเพื่อแสดงความจริงใจของตนให้แอนดี้ได้เห็นแอนดี้และเอมิเลียยืนกอดกันพร้อมหน้าเพื่อนร่วมวงของแอนดี้
เมื่อวงไฮแสดงจบก็ต่างเข้ามาแสดงความยินดีกับเธอทั้งสองการแสดงรอบสุดท้ายของแอนดี้มาถึงแล้วเอมิเลียจูบให้กำลังใจบนเวทีรอบการแสดงของวงแอนดี้และเพื่อนๆทุกคนประกาศความจริงให้คนทั้งโรงเรียนได้รับรู้เรื่องที่คณะกรรมการของโรงเรียนพยายามปิดปากพวกตนไม่ให้เล่าเรื่องแย่ๆเกี่ยวกับเดอะลอร์ดกลุ่มรุ่นพี่ที่พยายามทำตัวเป็นใหญ่ในโรงเรียนกลั่นแกล้งวงของพวกตนจนเกือบไม่ได้เข้าร่วมการประกวดเพื่อแลกกับการได้เข้าร่วมการประกวดวงดนตรีแต่พวกตนไม่ยอมจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้ทุกคนได้ฟังและส่งคลิปลงออนไลน์ก่อนจะแสดงดนตรีเพื่อประกวดรอบสุดท้ายทำให้เพื่อนๆในวงของแอนดี้เป็นที่ชื่นชอบของนักเรียนทุกคนกับการขบฏแบบยึดความถูกต้องไม่ถูกปิดปากหรือครอบงำด้วยผลประโยชน์จบการแสดงแอนดี้ได้แนะนำให้แม่รู้จักกับเอมิเลียและอ้อมกอดที่แม่ไม่ได้รับจากแอนดี้แม่ยินดีที่จะได้รับการสวมกอดจากเอมิเลียแทนด้วยความเต็มใจ